เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่ามันเริ่มมีคนเอา AI มาทำโรลเพลย์เป็นตัวละครหรือว่าคาแรคเตอร์ต่างๆแล้วทีเนี้ยครับแรกๆที่คุยกับมันก็ยังคีปคาแรคเตอร์ได้ดีอยู่แต่พอคุยไปสักพักเนี่ย AI มันจำคอนเท็กซ์เยอะหรืออะไรไม่รู้แหละแต่มันดันลืมไปว่ามันต้องโรลเพลย์เป็นคาแรคเตอร์นั้นครับซึ่งปัญหาเนี้ยนักวิจัยจากทงยี่แลบบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ AI นะแต่มันเป็นตั้งแต่การเทรนเจ้า AI ตัวนี้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้รองรับการทำโรลเพลย์ขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งครับที่เราต้องพูดถึงก็คือว่าเวลาเราพูดถึงความดีของโรลเพลย์นั้นอ่ะมันควรจะ define ยังไงกันแน่ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยผมจะได้เอาไปพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นส่วนในระหว่างนี้ฝากช่องปากกระพงซ่าด้วยนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับผมขอเล่าแลนด์สเคปกว้างๆของการเทรน AI สักตัวหนึ่งมันจะแบ่งได้เป็น2ชิ้นใหญ่ๆด้วยกันครับก็คือว่าเป็นส่วนของ SFT แล้วก็ส่วนของ RLHF สำหรับ SFT นะครับจะเป็นเหมือนการเติมองค์ความรู้ให้กับเจ้าตัว AI ของเราส่วน RLHF นะครับจะเป็นการเติม alignment ให้ตรงกับความชอบเรามากยิ่งขึ้นซึ่งแต่ก่อนนะครับจะเป็นคนมานั่ง annotate ว่าชอบ response ไหนนะแล้วก็ทำ scoring ทำ ranking ต่างๆเนี่ยครับแต่ประเด็นคือว่าคนเราขี้เกียจครับก็เลยมีเทรนด์ใหม่เข้ามาคือให้ AIทำแทนซะเลยก็กลายเป็น RLAIF นะครับก็คือเอา AI เนี่ยมาแทน Human ไปเลยก็จะได้โมเดลอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็ไม่จบเท่านั้นครับเพราะว่าเมื่อต้นปี 2025 DeepSeek บอกว่าเฮ้ยเราทำ GRPO ไปเลยก็ได้ซึ่งก็เป็นวิธีการให้คะแนน response อีกรูปแบบหนึ่งมันก็เริ่มมีวิธีต่างๆมาเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะสับสนกันคนก็เลยบอกว่างั้นขอ rename จัดกลุ่มใหม่ของไอ้แก๊งเหล่านี้เรียกรวมๆว่าเป็น RLFT หรือก็คือ Reinforcement Fine Tuning และโลกที่ผ่านมาของ RLFT ตัวเนี้ยครับความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นมันเหมือนจะอยู่ในวงการเฉพาะ Math หรือว่า Coding Problems เท่านั้นครับสำหรับการทำ Role Play นะครับมันยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนักในเปเปอร์เนี้ยก็เลยบอกว่าการเอา AI มาทำ Role Play เนี่ยครับแล้วมันได้คะแนนห่วยหรือว่า Perform ได้แย่เนี่ยมันไม่แปลกเลยเพราะว่าตอนที่เราเทรนโมเดลในจังหวะของ RLFT นะครับมันจะมีจังหวะที่เราให้คะแนนอยู่ว่าresponse ที่เจนออกมาเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดียังไงบ้างแล้วก็ convert มาเป็น score ครับซึ่งวิธีการแต่ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยครับมันจะรู้ทันทีเลยว่าแต่ละ response A B C ตรงเนี้ยครับมันควรได้คะแนนเท่าไหร่บ้างเพราะว่ามันเป็น math หรือว่า coding ที่มันบอกตายตัวได้เลยว่าอันเนี้ยถูกหรือผิดแล้วมันควรจะเป็นสกอร์เท่าไหร่แต่สำหรับการทำโรลเพลย์เนี่ยครับเราไม่รู้เลยว่า response ที่ถูกเจนออกมาแต่ละอันเนี่ยครับมันควรจะถูกคิดคะแนนแยกกันอยู่แบบนี้หรือเปล่านะครับทางนักวิจัยก็บอกว่าเฮ้ยเราควรเอา response เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยมาพิจารณารวมกันก่อนแทนที่จะให้คะแนนไปในแต่ละ response เนี่ยครับควรคิดรวมกันเลยเพราะว่าอย่างนี้ครับคือนึกภาพตอนที่เราไปร้านอาหารสักร้านนึงแล้วกันแล้วก็มีคนถามว่าเฮ้ยร้านเนี้ยอร่อยไหมมันมักจะมีคำถามตามมาว่าแล้วถ้าเกิดเทียบกับอีกร้านนึงที่เราเคยกินเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรามักจะมีการ compare กันโดยปกติอยู่แล้วแหละมันก็เลยเป็นที่มาของการให้คะแนนอีกรูปแบบหนึ่งครับว่าขอมา compare ในทางแก๊งก่อนเราค่อยให้คะแนนทีเดียวแล้วเรียกสิ่งเนี่ยครับว่า comparative policy optimization หรือเรียกสั้นๆว่าเป็น CPO ครับแต่สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยครับก็ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่ในวงการ role play ครับอย่างในเปเปอร์เนี่ยครับเขาก็บอกว่าขอใช้ประมาณ3แกนหลักๆแล้วกันแกนแรกก็คือ informative ว่ามันให้ข้อมูลชัดไหมเพียงพอไหมแล้วก็ creative ว่ามันมีความคิดสร้างสรรค์ไหมนะครับแล้วก็แกนสุดท้ายก็คือ coherence ว่ามันตรงตาม character profile นั้นๆหรือเปล่าส่วนผลการทดลองเนี่ยครับเขาบอกว่าการเทรนรูปแบบเนี่ยครับที่ให้คะแนนแบบ CPO เนี่ยให้ผลลัพธ์ที่มันสอดคล้องกับมนุษย์มากยิ่งขึ้นมากกว่าวิธีการเทรนรูปแบบปกติอย่างเช่น GRPO ที่ตอนนี้กลายเป็น baseline ไปแล้วส่วนผลการทดลองอื่นๆแล้วก็ความดีงามต่างๆของเปเปอร์ตัวนี้ครับสามารถไปดูได้ต่อในเปเปอร์ตัวนี้ได้เลยนะฮะซึ่งมันจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องมาคุยกันเพิ่มเติมแหละว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้จริงๆใช่ไหมนะอะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่เปเปอร์หน้าครับสวัสดีครับ